สำหรับคนที่อยากจะหาสถานที่หนีร้อนไปผ่อนคลายในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ Cyber Trip จึงพาท่านผู้ชมมาหลบร้อนพักกายด้วยการมาดำน้ำกันที่จังหวัดชุมพรนี้เองแหละค่ะซึ่งทุกวันนี้จังหวัดชุมพรไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านลงภาคใต้ไปยังจังหวัดอื่นๆอีกต่อไปแล้วแต่ชุมพรกลับเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวและคนที่อยากจะพักผ่อนในช่วงวันหยุดด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลและฝูงปลานานาชนิดทำให้ชุมพรเป็นแหล่งสำหรับการดำน้ำทั้งดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกที่ดีที่สุดในฝั่งอ่าวไทยก็ว่าได้และที่ชุมพรนี้ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นเมืองที่มีที่พักตากอากาศริมทะเลที่เงียบสงบรายล้อมด้วยหาดทรายขาวของฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทยไม่ว่าจะมาเป็นแบบคู่รักหมู่คณะหรือแบบครอบครัวที่ใช้เวลาพักผ่อนด้วยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ชุมพรเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองผ่านเมื่อก่อนนี้ก็ร่มรื่นชุมพรน่าอยู่ใครไปใครมาเนี่ยอยู่ได้อุทยานแห่งชาติเนี่ยควบคุมหมดนะต้องดูแลอยู่40เกาะหมายถึงว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยนะดูแล40เกาะอุทยานแห่งชาติเนี่ยบนภูเขาเนี่ยเขาที่ทำการอยู่บนภูเขานี้เลยแต่เมื่อก่อนเขาอยู่ที่หาดทรายรีเขาเจ้าเมืองเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่เขาเจ้าเมืองเดี๋ยวนี้ก็สบายน่าท่องเที่ยวสวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าสุทธาไทยสมิทธินันท์ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เราจะพาเพื่อนๆ Cyber City นะคะมาเที่ยวกันที่จังหวัดชุมพรค่ะมาท่องเที่ยวพักผ่อนแล้วก็มาดำน้ำกันค่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปหาที่พักกันก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ๋าได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จะมาดำน้ำที่จังหวัดชุมพรค่ะพี่ว่าชุมพรเนี่ยเป็นหนึ่งในไดฟ์ไซต์ที่สวยที่สุดในฝั่งอ่าวไทยแล้วก็สามารถมาถึงได้โดยง่ายทำให้การดำน้ำเนี่ยเป็นเรื่องไม่ยุ่งยากเพียงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แค่ 2-3 วันก็สามารถมาได้ไม่จำเป็นต้องลางานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอวันหยุดยาวโดยที่ทางโรงแรมเราเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับการดำน้ำไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เรือแล้วก็บริการต่างๆทำให้นักดำน้ำเนี่ยสามารถมาดำน้ำได้โดยได้รับความสะดวกสบายแล้วก็รู้สึกว่าได้พักผ่อนไปพร้อมๆกันบางคนอาจจะไม่ถนัดดำน้ำลึกก็มีบริการพาออกไปดำน้ำตื้น snorkeling แถวๆหมู่เกาะใกล้ๆค่ะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะฝึกดำน้ำลึกเป็นครั้งแรกทางโรงแรมก็มีบริการฝึกสอนไว้ให้ด้วยค่ะดีเลยค่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไปผ่อนคลายกับกิจกรรมต่างๆอย่างที่พี่จันแนะนำมานะคะก่อนไปดำน้ำดีกว่าอุปกรณ์สำหรับคนที่มีโอกาสไปท่องเที่ยวดำน้ำนะคะแล้วอยากเก็บภาพที่ระลึกสวยๆกลับมาฝากเพื่อนๆนะคะคงจะหนีไม่พ้นกล้องถ่ายภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้อง DSLR Action Camera หรือกล้อง Compact หรือจะเป็นกล้องจากโทรศัพท์มือถือนะคะก็จะต้องมี Housing ค่ะซึ่ง Housing เนี่ยก็จะช่วยกันน้ำไม่ให้เข้าไปถึงตัวกล้องของเราได้นะคะโดยแต่ละรุ่นแต่ละชนิดนะคะก็จะมี Housing เป็นของตัวเองค่ะมันเหมือนมันฝืดอ่ะมันดันแล้วมันไม่อึดอ่ะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่โดดเด่นมากอีกแห่งหนึ่งสำหรับผู้ที่รักทะเลและชอบดำน้ำชมปะการังมีเกาะเรียงรายมากกว่า40เกาะและยังคงเต็มไปด้วยแนวปะการังสมบูรณ์ ม
และนี่เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของจ๊ะจ๋าที่ได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวดำน้ำที่จังหวัดชุมพรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งครั้งต่อไป Cyber Trip จะพาไปพักผ่อนท่องเที่ยวในแบบเก๋ๆหรือพักผ่อนสบายๆที่ไหนบ้างติดตามได้ในรายการ Cyber City นะคะ